ครับวันนี้จะมาปัดเงาขอบล้อขอบ18ครับเป็นล้อ3ชิ้นขอบมันมัวๆครับมีรอยเยอะเลยมาปัดเงาดีกว่าใช้มือทำนะครับไม่มีเครื่องลองดูครับโอเคครับได้ขัดผิวเสร็จแล้วนะครับตอนนี้จะมาปัดเงากันครับลุยกันต่ออุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับสว่านนี่ตัวปัดก็น้ำยาแม็กไกวแล้วก็ออโตโซนนะครับ
เสร็จแล้วครับเป็นไงบ้างครับเงากว่าเดิมเยอะล้อนี้เป็นล้อสำรองของผมนะครับไว้ใส่ R34 หรือไม่ก็ S14 ครับขอบ18ในขัดด้วยกระดาษทรายนะครับเอารอยขีดข่วนออกก็ดูดีกว่าเยอะดูดีกว่าเดิมเยอะเลยล่ะครับอาจจะไม่เงาวิ่งแต่มันก็โอเคนะผมว่าจะมีวิธีอื่นที่ทำให้ดูดีกว่านี้เยอะแล้วก็ง่ายกว่าที่ผมทำเยอะตอนนี้นะครับใช้มือปัดใช้มือขัดผลงานก็ออกมาประมาณนี้นะครับถ้าชอบผลงานก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไงเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย